มาแล้วครับปลาพวงของเราปั๊บปั๊บซื้อตลาดมาป่ะเนี่ยโอ้ยออกกันใหญ่เลยเอาเลยครับแกมาแล้วครับปลาพวงของเราปั๊บปั๊บไปซื้อตลาดมาป่ะเนี่ยโอ้ยออกกันใหญ่เลยเอาเลยครับแจ๋วแจ๋วแจ๋วปั๊บปั๊บอันตีเอาอีกแล้วปั๊บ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 ใหญ่วะดีมากเมื่อกี้ปลาพวงนี่เป็นปลาแดงเอามาแล้วครับปลาพวงของเราปั๊บปั๊บไปซื้อตลาดมาป่ะเนี่ยโอ้ยออกกันใหญ่เลยเอาเลยครับแจ๋วแจ๋วแจ๋วปั๊บปั๊บอันตีเอาอีกแล้วปั๊บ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 ใหญ่วะดีมากเมื่อกี้ปลาพวงนี่เป็นปลาแดงเอาโอ้ยมาแล้วเตรียมซีวุ้ยใครจะเชื่อไม่เคยตกปลาโอ้เล่นเอาทั้งวันโอ้ยเบ็ดไอเบ็ดไอลอยสายไม่กินเนาะมากินอะไรไอเซบิกิตายง่ายๆเนาะโอ้ยได้กินแล้วเนี่ยปลาผ้าจริงสี่เลยตัวโคตรใหญ่ครับดูจับคนหานนี่โอ้ยปลายังดิ้นอยู่เลยโอ้ยนี่ละมั้งรุ่นได้กินเราไม่ติดอ่ะเนาะเออเว้ยตัวนี้บอกว่ากินไม่ติดกัดปล่อยก็อย่างนี้แหละแหมบทจะตายง่ายๆเว้ยอยู่หน้าบ้านเองเออเห็นไหมถ้ามันจะเป็นของเราทำยังไงมันก็เป็นของเราใช่ไหมนี่ปลาอะไรไงปลากุลังอะไรน้ำกิ่มลงเปล่าเมื่อกี้ไม่ลงนะรอดเดี๋ยวพี่กับโยจะฟุกอีกไหมฮะมันกินก็กินแบบนี้นะตกอยู่งี้นะเขามาสอยนะโอ้ยน้องจะตายก็ตายง่ายนะพี่บอกให้โอเคได้ฟุกสิบโลมั้ยอภิเนี่ยของสิบโลไปดองเลยไปดองเลยปลาเราจะได้สดๆนุ่นเข้าถังนุ่นเข้าถังเลยเฮ้ยใหญ่ไม่อะถึงจะตัวเล็กก็เป็นปลาอินทรีย์เหมือนเดิมเราลุ้นกันต่อครับเดี๋ยวไปนั่งทางหัวข้าวท้ายเรือตันต่อสายเราก็ยังลอยกันอยู่นะครับตัวนี้ก็จะเป็นมื้อค่ำของเรานะครับเราได้เมนูจะทำเมนูต้มยำนะครับตั้งน้ำเดือดแล้วครับน้ำเดือดแล้วครับเดี๋ยวเราก็จะเอาปลาใส่ต้มยำปลาแดงครับปลาทรายสดที่เราตกกันครับนะตกปลาเล็กลอยสายไปด้วยนะครับอีซีเพิ่งจะขึ้นมานะครับตกไปด้วยทางบ่อข้าวไปด้วยนะครับนี่ค่ะเมนูของเรานะครับตกไปสดๆนี่เรียบร้อยรอปรุงเครื่องครับก็จะเป็นพวกพริกกระเทียมนะครับใส่ลงไปหมาน้อยแย่งโดนไอ้หมาน้อยแย่งที่สบายนะสบายเหมือนหมาเลยดอกรอน้ำเลือดครับส่วนนอกก็เป็นนอกข้าวเราปรุงรสก็จะมีนะครับชูรสน้ำปลาเกลือรสดีนะครับต้นต้มยำของเราง่ายๆแล้วก็สุดท้ายก็เราก็จะมาใส่น้ำมะนาวนะครับเสียงเครื่องก็จะดังหน่อยนะครับเพราะว่าเรายังทำงานตกปลากันอยู่นะครับส่วนคนที่ตกก็ตกไปเดี๋ยวผมก็มานั่งทำข้าวเดี๋ยวพอมีทำเสร็จก็เดี๋ยวไปกินข้าวกันครับร้อยแล้วครับเดี๋ยวชิมดูนะครับใส่น้ำมะนาวเข้าไปแล้วนะครับน้ำขาวต้มยำน้ำใสนะครับต้มแบบชาวเลนะครับกินง่ายๆนะครับพริกเกลือใส่พริกรสใส่น้ำปลาใส่หน่อยนะ
ครับคนดูใส่หน่อยบีบมะนาวใส่กินได้แล้วครับรอดอร่อยกับบรรยากาศนะครับบรรยากาศพบค่ำช่วงเย็นๆนะครับส่วนสายเราก็ยังลอยกันอยู่นะครับผมมานั่งทำข้าวนะครับก็จะบรรยากาศในเรือครับนะก็จะง่ายๆนะครับไม่เรื่องมากกินแบบง่ายๆครับปลาที่เราหาได้เองเราก็มาตกเสร็จแล้วก็มานั่งทำข้าวนะครับเราก็กินข้าวในเรือกันนะครับพอหมดเวลาเราก็กลับบ้านนะครับก็แต่ละวันก็จะประมาณนี้แหละครับอ่ะเดี๋ยวไปลุ้นด้วยกันนะครับเดี๋ยวคนที่ตกปลาก็อยู่หน้าเรือนะครับตกหน้าเรือกันนะครับปลาที่ก็ค่อยๆต่ำลงนะครับช่วงนี้อากาศเย็นนะครับหน้าหนาวมืดเร็วครับสว่างช้านะครับแคทนะครับเรียบร้อยโอ้ยยอดครับมาเดี๋ยวไปกินข้าวด้วยกันนะครับบรรยากาศเฮ้ยกินข้าวเขาไม่เนี่ยนะว่านอนคอพับเหรอนะบรรยากาศครับอยู่ไม่ไกลบ้านครับเดี๋ยวเราล่องลงมาก็จะถึงบ้านกันแล้วครับเดี๋ยวกินข้าวแล้วก็จะเข้าบ้านกันไปกินข้าวด้วยกันครับ